สถานการณ์ตอนนี้นะคะที่โรงเรียนบ้านคลองหมากฝนตกหนักมากนะคะตอนนี้บริเวณสวนป่านะคะน้ำท่วมแล้วค่ะมีน้ำรอระบายนะคะที่คูระบายน้ำเยอะมากเลยเลยที่มันคิดอะไรคง